สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KTS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องเจ้าพ่อทางช่อง8ละครแนวดราม่าลึกลับของผู้จัดคุณหนุ่มสันติสุขพรหมศิริเพราะความเจ็บช้ำในวัยเด็กที่ต้องโตขึ้นมากับคำตราหน้าที่ว่าเป็นเด็กดวงกาลกินีทำให้เพชรลูกชายคนเดียวของพิมพ์และแก่นต้องหนีไปอยู่ที่กรุงเทพจนเติบใหญ่และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจกลับมาที่บ้านหัวนาอีกครั้งแต่การกลับมาครั้งนี้ทำให้เขาต้องเผชิญกับชะตากรรมที่จะนำความทุกข์มาให้อย่างแสนสาหัสเพชรเรียนจบในสาขาแพทย์แผนตะวันออกตัดสินใจกลับมาที่บ้านหัวนาเพื่อสืบทอดอาชีพหมอสมุนไพรของคุณตาที่เป็นหมอเขียนโดยพิมพ์ผู้เป็นแม่แอบหวั่นใจในการกลับมาครั้งนี้เพราะเจ้าพ่อเทพศัตรูคนสำคัญที่คอยจองล้างจองผ่านครอบครัวของเธอและเคยทำให้ชาวบ้านจงเกลียดจงชังเพชรมาตั้งแต่เด็กด้วยการกล่าวหาว่าเพชรคือเด็กดวงกาลกินีขณะที่แก่นสามีของพิมพ์ก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะเขาไปบวชเป็นพระตั้งแต่เพชรยังเด็กและยังไม่ยอมสึกมาจนถึงปัจจุบันเจ้าพ่อเทพในฐานะร่างทรงเจ้าพ่อหัวนาคือคนที่ทรงอำนาจมากที่สุดในตำบลทุกคนต่างพากันยกย่องนับถือให้เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือและเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านมานานแสนนานโดยมีคู่หูคนสำคัญคือกำนันเปลวผู้ทรงอิทธิพลในท้องถิ่นที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนให้ตำหนักทรงเจ้าของเจ้าพ่อเทพยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในอดีตพิมพ์คือผู้หญิงที่เทพเคยรักสุดหัวใจแต่พิมพ์กลับหนีไปแต่งงานกับแก่นที่เคยเป็นเพื่อนรักกันเมื่อคลอดเพชรออกมาเพชรจึงกลายเป็นตัวแทนความอาฆาตแค้นที่เทพจะตามจองร้างจองผ่านจนชั่วชีวิตยิ่งเมื่อรู้ว่าเพชรจะกลับมาทำอาชีพหมอสมุนไพรเทพยิ่งร้อนรนเทพเข้าไปสั่งห้ามพิมพ์และไม่ยอมให้เพชรอยู่ที่หมู่บ้านหัวนาทั้งคู่ทะเลาะกันแล้วเทพก็เกิดพลั้งมือฆ่าพิมพ์ตายเทพรีบลากศพของพิมพ์ไปที่จอมปลวกเจ้าพ่อหัวนาทิ้งศพให้ตัวเงินตัวทองกัดกินทำให้ชาวบ้านเข้าใจว่าพิมพ์เป็นลมตายแล้วโดนตัวเงินตัวทองกัดกินในขณะที่เพชรไม่เชื่อและพยายามสืบหาว่าใครเป็นคนฆ่าแม่ของตนโดยมีเพื่อนรักอย่างมิ่งเมืองและคุณครูขวัญตาลูกสาวของจ่าละกาคอยช่วยเหลือเพชรมิ่งเมืองและขวัญตาสืบหาหลักฐานจากรอยเลือดพบว่าสมใจเมียของกำนันเปลวเอาเสื้อของเทพที่เปื้อนเลือดไปซ่อนไว้ที่บ้านเพชรพยายามจะเข้าไปชิงเอาเสื้อตัวนั้นมาแต่กำนันเปลวกลับเอาเสื้อตัวนั้นไปเผาเพื่อช่วยเหลือเทพทำให้เพชรแค้นใจมากที่ยังทำอะไรเทพไม่ได้เพชรโดนฟ้าผ่าขณะอยู่ที่จอมปลวกเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยที่เทพยังหนุ่มและหลังจากโดนฟ้าผ่าเทพก็เปลี่ยนไปกลายเป็นร่างทรงของเจ้าพ่อหัวนาเมื่อเพชรโดนฟ้าผ่าเท่าดำชาวบ้านผู้มีอาคมก็บอกให้เพชรรับขันและให้เป็นร่างทรงของเจ้าพ่อหัวนาอีกคนโดยจะต้องให้คำปฏิญาณกับเจ้าพ่อว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับไสยศาสตร์ไม่ทำผิดให้เป็นถูกในทีแรกเพชรไม่ยอมแต่เมื่อเห็นว่าการเป็นร่างทรงเจ้าพ่อเป็นหนทางเดียวที่จะได้แก้แค้นเทพเพชรจึงยอมทำพิธีรับขันและกลายเป็นเจ้าพ่อหัวนานับแต่นั้นเทพปรามาสว่าเพชรเป็นร่างทรงปลอมเพราะเจ้าพ่อหัวนามีแค่คนเดียวเพชรจึงท้าพิสูจน์ความเป็นตัวจริงโดยการใบ้หวยทำให้ชาวบ้านถูกหวยติดต่อกันถึง2 งวดทำให้ชาวบ้านที่เคยหลงเชื่อเทพหันมาให้ความศรัทธาในตัวเพชรมากขึ้นเรื่อยๆเพชรจึงกลายเป็นร่างทรงคนสำคัญอีกคนของตำบลหัวนาออนอุษาดาราที่กำลังตกอับไม่มีงานหลังจากที่มาทำพิธีกับเพชรทำให้เธอได้งานใหญ่เล่นหนังต่างประเทศในบทบาทสำคัญชื่อเสียงของออนอุษาจึงกลับมาโด่งดังเช่นเดียวกับเพชรเขากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างทำให้ดาราอย่างแพรวๆและนักการเมืองอย่างคทาเริ่มเข้ามาหาเพชรในขณะที่ชื่อเสียงของเจ้าพ่อเทพเริ่มถดถอยลงเรื่อยๆพอช่วงหลังเทพทำผิดคำปฏิญาณหันไปยุ่งกับไสยศาสตร์กำนันเปลวเห็นว่าเพชรกำลังรุ่ง
จึงร่วมลงขันกับมะลิและมิ่งเมืองสร้างตำหนักให้เพชรใหญ่โตโดยกำนันให้ปอแก้วมาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์โดยปอแก้วแอบรักมิ่งเมืองและหมั่นไส้ขวัญตาเนื่องจากมิ่งเมืองมีท่าทีชอบขวัญตาในขณะที่ขวัญตากับเพชรก็แอบชอบพอกันอยู่เงียบๆเจ้าพ่อเทพทำอะไรเพชรไม่ได้พอเพชรมีเจ้าพ่อหัวหน้าคุ้มครองอยู่จึงหันมาเล่นงานคนที่เพชรรักขวัญตาจึงโดนเจ้าพ่อเทพทำของใส่ใช้อีแหกร้อยผัวมาทำให้ขวัญตากลายเป็นผู้หญิงร่านราคะเพชรมิ่งเมืองและขวัญตาแตกคอกันพอมิ่งเมืองเข้าใจว่าเพชรช่วยโอกาสกับขวัญตาขณะที่ขวัญตาโดนดิดอีแหกแต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือเพชรพยายามหาวิธีแก้เพื่อช่วยขวัญตากลับคืนมาโดยการสร้างผีอีเป๋อดอกทองซึ่งต้องแลกกับการที่ตัวเองผิดคำปฏิญาณก่อนเป็นร่างทรงและจมดิ่งกับไสยศาสตร์โดนเสนียดกินจนถอนตัวออกมาไม่ได้แต่เพชรก็ยอมเพื่อจะทำให้ขวัญตากลับมาเป็นปกติให้สำเร็จคาถาพบว่ามุกดาเมียของตนทำเสน่ห์กับเพชรและโดนเพชรสมสู่ขนาดทำพิธีก็เกิดความแค้นใจคาถาและกำนันเปลวหันไปร่วมมือกับเทพและร่วมมือกันทำลายเพชรด้วยการใส่ร้ายหลวงพ่อแก่นขณะเดียวกันมิ่งเมืองขวัญตาและมะลิแม่ของมิ่งเมืองก็สืบพบว่าคาถาอยู่เบื้องหลังแชร์ลูกโซ่ที่ให้ออนอุสามามอมเมาหลอกลวงชาวบ้านมิ่งเมืองและขวัญตาร่วมมือกันสืบหาความจริงเพื่อเปิดโปงคาถาเพชรดำดิ่งลงสู่ด้านมืดเรื่อยๆทั้งยังผิดคำสัตย์สาบานที่เคยให้ไว้กับเจ้าพ่อหัวนาทำให้ชีวิตของเพชรที่เคยพุ่งขึ้นสูงสุดกับเริ่มมีปัญหามากมายและที่สำคัญคือกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เจ้าพ่อเทพมาเอาคืนเพชรได้คาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1ท็อปจรณรับบทเป็นเพชรเป็นคนฉลาดมีความรู้ความสามารถทางด้านแพทย์แผนตะวันออกไม่ชอบเป็นรองใครเจ้าคิดเจ้าแค้นและความเจ้าคิดเจ้าแค้นของเพชรนำพาให้เขาเข้าไปสู่เส้นทางของไสยศาสตร์ทำให้เขาต้องผิดคำปฏิญาณที่เคยให้ไว้กับเจ้าพ่อหัวนาและเส้นทางที่เขาเลือกได้นำพาไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีทางเลือกเพชรสนิทกับขวัญตาและมิ่งเมืองมาตั้งแต่เด็กความสนิทของเพชรกับขวัญตาทำให้ค่อยก่อตัวเป็นความรักเพราะนอกจากพิมพ์แล้วขวัญตาเป็นคนที่เขารักและเป็นที่พึ่งให้กับเพชรได้เสมอคนที่2เมย์ณัฐภัทรรับบทเป็นขวัญตาเป็นคนจิตใจเด็ดเดี่ยวรักความถูกต้องรักบ้านเกิดเป็นเพื่อนสนิทที่รับรู้เรื่องราวและคอยช่วยเหลือเพชรมาตั้งแต่เด็กความเห็นใจและความสงสารก่อตัวเป็นความรักที่เสียสละไม่ต้องการสิ่งตอบแทนแม้ในวันที่เพชรต้องพบกับชะตากรรมที่หนักหน่วงขวัญตาก็ยังเป็นคนเดียวที่ละทิ้งทุกอย่างมายืนเคียงข้างคนที่3เพชรปลัดรับบทเป็นมิ่งเมืองเขาเป็นคนสุขุมมีเหตุผลเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักคิดก่อนพูดเสมอมิ่งเมืองเป็นคนจิตใจดีมีความเป็นสุภาพบุรุษและเป็นที่พึ่งของผู้อื่นมิ่งเมืองเป็นเพื่อนสนิทกับเพชรมาตั้งแต่เด็กเขาเป็นคนรักเพื่อนและยอมเสียสละเพื่อเพื่อนได้คนที่4หนุ่มสันติสุขรับบทเป็นเทพร่างทรงรุ่นแรกของเจ้าพ่อหัวนาเทพเป็นอดีตหนุ่มหล่อแต่มีฐานะยากจนและเป็นลูกศิษย์หมอเขียนหมอสมุนไพรพ่อของพิมพ์แต่ด้วยความทะเยอทะยานเมื่อเห็นหนทางว่าจะเป็นร่างทรงทำเงินได้ดีจึงขัดคำสั่งของหมอเขียนเทพเป็นคนฉลาดที่หนักไปทางเจ้าเล่ห์ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงและเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นหากมีเรื่องกับใครก็จะอาฆาตลึกๆแล้วเทพเป็นคนจิตใจโหดเหี้ยมทำได้ทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์และอำนาจของตัวเองคนที่5เบิร์ดวันชนะรับบทเป็นแก่นหรือหลวงพ่อแก่นเจ้าอาวาสวัดบ้านหัวนาเป็นคนจิตใจดีสนใจศึกษาพระธรรมมาตั้งแต่เด็กเมื่อมีโอกาสได้บวชเป็นพระจึงตั้งใจจะนำพระธรรมคำสอนไปช่วยเหลือชาวบ้านหลังจากที่เพชรป่วยเจียนตายแก่นจึงไปบนเจ้าพ่อหัวนาเพื่อให้เพชรหายป่วยแล้วหลวงพ่อแก่นก็บวชพระเรื่อยมาจนไม่ยอมสึก
หลวงพ่อแก่นไม่เคยตอบโต้เทพแม้จะถูกคุกคามแค่ไหนแต่ยืนหยัดให้ชาวบ้านทำความดีละเว้นความชั่วและอยู่ในศีลคนที่6เจี๊ยบปวีนารับบทเป็นพิมพ์แม่ของเพชรพิมพ์เป็นลูกสาวของหมอเขียนซึ่งเป็นหมอสมุนไพรชื่อดังของบ้านหัวนาพิมพ์เก่งเรื่องสมุนไพรแต่ด้วยความเป็นผู้หญิงจึงไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านพิมพ์เป็นคนสวยและจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนพิมพ์ดูเป็นผู้หญิงอ่อนโยนแต่ความจริงแล้วพิมพ์เป็นคนเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวสามารถลุกขึ้นมาปกป้องและเป็นที่พึ่งของชาวบ้านได้โดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลของใครและคนที่7ปุมนตรีรับบทเป็นกำนันเปลวเป็นคนโลภเห็นแก่ตัวบ้าอำนาจและขี้โกงกำนันเปลวมีนิสัยเจ้าชู้ชอบสะสมเด็กๆเอาไว้ในคอลเลกชันกำนันเปลวไม่เคยซื่อสัตย์กับใครพร้อมจะแปลพักเพื่อผลประโยชน์ได้เสมอสุดท้ายแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นคือศรัทธางมงายหรือเรื่องจริงร่วมค้นหาสัจธรรมของสังขารวัดนี้ได้ในละครเรื่องเจ้าพ่อทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 8 และรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน True ID ออกอากาศตอนแรกวันพฤหัสที่ 9 พฤษภาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรเราติดตามรับชมกันได้เลย